เบิ้ลได้นะจะเบิ้ลมาละเส้นมึงน้ำตกพิเศษชาติมันเดิมเพิ่มเติมให้ค่าตัวเร็วขึ้น60 บาทพิเศษ10 ปีที่แล้วชามละ25 บาทพิเศษ30ไหมดีไหมนะพักกันเลย
บนมีแล้ว แล้วตักคิ้วอ่ะเอาหมดเลยไม่เอา ดำแล้ว30 40เมื่อ160 ธรรมดา โอ้สองคนไม่กินมันกินหมดเลยโอ้พ่อชอบผักนะ สุดยอดแล้ว คนเล็กกินผักเหรอผักหมดเลย ตั้งใจเท่าไหร่ครับเพื่อนกินไปเรื่อยๆจะแบ่งกับปลาไหมล่ะพี่ไอ้คำเส้นมีของผมนี่แหละ ธรรมดานี่สแกนบ่ดิหรือว่ามีนะมาจัดมาที่เอากระป๋าปะล่ะอิ่มแล้วอิ่มไวยังสู้พี่โอไม่ได้เลยพี่โอกินเยอะกว่านี้แต่พี่โอเขาไม่กินผักแต่เรากินผักได้โอเคเด็กก็ไปใส่ผัก คนนี้ชอบผักแต่อีกคนนึงคนโตไม่กินผักเลย ตามเพื่อนมีตามเพื่อน ผู้ชายไม่กินผัก ไปโรงเรียนเห็นเพื่อนไม่กินก็ไม่กิน มันเป็นมาตั้งเด็ดเลยที่เรากระหล่ำกินอยู่นิดๆหน่อย เพราะนี้มันส่วนใหญ่ผักขาวกินได้หน่อยนึงกระหล่ำผักกาดขาวอะไร ๆแต่ เงี้ย เนี้ยได้หมด แบบใส่ต้มจืดมาเงี้ยได้ อันนี้ยิ่งแกงหน่อไม้แกงเห็ดนะยิ่งแบบสุดยอดเลยแต่น่าไม่กินเลยไม่แตะถ้าแกงหน่อไม้แกงเปิดไม่กินเลย เห็นมัน ไม่รู้มันไม่กินเลยแต่อันนี้กิน นะครับเอาลูกชิ้นไหม
ตัวเท่านี้มั้งบอกถ้าไม่กินผักก็ไม่อายเพื่อนเหรอบอกในห้องไม่มีใครกินผักเลย เลยเราเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลย ในห้องไม่มีใครกินเลย เออมีพ่อแม่ตามใจมาถึงสั่งก็บอกไม่เอาผักก่อนเลยลูกยังไม่อะไร อืมเอ้ยเลอะละเลอะทักละเฮ้ยอืมอืมธรรมดา50พิเศษ60ไม่ต่างกันธรรมดา50พิเศษ60ในรอบ20ปีชิ้นเอาได้นะลูกชิ้นนะถ้าจะกินกินผักยั่วๆตา
องถ้วยแล้วพอถ้วยเดียวพอสองถ้วยไปเลยเดี๋ยวแม่ขอบเอาลงไปเลย ลูกสาวป๋าก็สวยใช่ป่ะสวยได้ป๋าเราพ่อลูกกันใช่ป่ะหมดแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด